ตัวรัฐเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะ attach กับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมากเราก็เลยมาตั้งแกลเลอรี่ที่นี่คือขับเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นแบบทุ่งนาภูเขาใหญ่เราสึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นลักชัวรี่ที่มนุษย์ควรจะมีอยู่ไม่ใช่สิ่งของแต่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติคือสิ่งที่ลักชัวรี่ที่สุดที่มนุษย์หนึ่งคนเนี่ยสามารถจะมีได้ตัวผมเองผมจบทางด้านสถาปัตยกรรมครับก็ตอนที่เราทำงานสถาปัตยกรรมสักพักเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสครับพอกลับมาจากฝรั่งเศสปุ๊บก็มีโอกาสมาทำงานทั้งงานสถาปัตยกรรมที่เป็นพวกงานไม้เป็นหลักแล้วก็เข้าไปทำงานช่วยเขาทำเรื่องของแบรนดิ้งของพวกงานเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ก็ทำงานอยู่ที่ให้แบรนด์อยู่ที่เบลเยียมแล้วก็ทำงานให้กับแบรนด์ที่ปารีสด้วยนะครับจากนั้นก็มาทำงานให้กับแบรนด์ที่เมืองไทยก็เริ่มได้รางวัลไม่ว่าจะเป็นตัวของ G-Mark จากญี่ปุ่น Prime Minister Award ของรัฐบาลแล้วก็ได้ Designer of the Year เนี่ยก็มีโอกาสได้ภาครัฐเนี่ยก็ชักชวนไปทำงานช่วยเรื่องของการพัฒนางานหัตถกรรมนี่ตอนที่พัฒนาหัตถกรรมปุ๊บเนี่ยเราก็มองเห็นว่ามันจะเป็นแค่ของที่เป็น Product ไม่พอแล้วมันจะต้องมีการทำงานที่สร้างมูลค่าที่มันสูงมากกว่านั้นเราก็เลยมองว่าทำยังไงให้หัตถกรรมเนี่ยมาใช้กับงานศิลปะได้เราจบด้านงานสถาปัตยกรรมด้านไม้จากที่ฝรั่งเศสเราเองก็อยากได้อาคารที่เป็นอาคารไม้เก่าเป็นของสะสมด้วยครับก็ที่เราเห็นมาทั้งหมด4หลังเนี่ยครับมันคือหลองข้าวใช่คำว่าหลองข้าวจริงๆมันก็คือความหมายก็คือยุ้งข้าวแต่ว่าหลองข้าวเนี่ยมันเป็นคำที่ใช้เรียกของชาวล้านนาก็จะเห็นว่าตัวของไม้ทั้งหมดเนี่ยเราก็เอามาจากทางที่เชียงใหม่แล้วก็มาประกอบก่อสร้างขึ้นมาแต่ว่าเราก็เพิ่มโครงสร้างนิดนึงเพื่อให้โครงสร้างมีความแข็งแรงก็เป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างค้ำยันด้านบนเราก็เลยเอาไปใช้ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นตัวของออฟฟิศแกลเลอรี่นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เก็บงานด้วยนะครับทำไมถึงใช้ชื่อว่าสัมผัสแกลเลอรี่ครับมันก็เป็นคำไทยเนาะสัมผัสคือมันไม่ใช่แค่มืออย่างเดียวสัมผัสมันคือเซนส์ทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงภาษาอังกฤษก็คือซัมก็คือการบวกรวมทุกอย่างผัด PHAT พัดแปลว่าสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เป็นเลิศที่สุดก็คือส่วนรวมของสิ่งที่เป็นเลิศที่สุดครับแต่ว่าจริงๆก็ยังอยากพูดถึงเรื่องของ texture ความรู้สึกที่มันสามารถกระตุ้นจิตใจของคนได้ครับที่มันแตกต่างจากตัวที่มันเป็นพวกของที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ยเวลาเราจับบางครั้งเราไม่รู้สึกเลยว่ามันมีอยู่เพราะว่ามันเรียบแต่ของที่มันทำงานจากคราฟของที่ทำงานจากงานศิลปะเวลาเราเห็นเล่นมันสะดุดใจสุดตาแกลเลอรี่เนี่ยก็แชร์กับคุณฟิลิปโมซงด้วยนะครับคุณฟิลิปโมซงก็เป็นช่างภาพฝรั่งเศสนะครับส่วนของตัวรัฐเองก็จะทำงานพวกงานสเกลเจอร์นะครับแต่ว่าจะเห็นว่าส่วนมากผมจะทำในเรื่องของ set of place ก็คือการ transform เรื่องราวของนะครับให้กลายเป็นสามารถส่งต่อเรื่องราวในอดีตได้ว่าเดิมทีเนี่ยอดีตของเนี่ยมีเรื่องราวมายังไงตู้ตัวนี้ครับมันจะเป็นตู้ที่เดิมทีกล่องนี้มันเป็นกล่องติ่มซำของคนจีนใช่ที่มาขายของที่เยาวราชนะฮะแล้วก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงคอมมิวนิสต์ให้เขาหนีออกมาแล้วเขาก็ไม่สามารถกลับไปที่เมืองจีนได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งจินตนาการว่าคนที่ขายติ่มซำคนที่อยากกลับบ้านแต่กลับบ้านไม่ได้เนี่ยทุกครั้งมานั่งทำงานอยู่ต่างประเทศทำงานอยู่แบบขายของอยู่ริมทางทุกครั้งก็คิดถึงบ้านที่เขาจากมาตอนที่เขาจากไปเราก็เลยสร้างเรื่องของความทรงจำที่มันผุดออกมาเพราะเวลาต้นไม้ที่มันล้มไปแล้วเนี่ยชีวิตสุดท้ายของต้นไม้ก็คือก้อนเห็ดที่มันผุดขึ้นมาจากตัวของขอนไม้คอลเลคชันนี้ชื่อว่าเจนนี่โรซี่นะครับก็คือเรื่องของ sense of place หรือว่าจิตวิญญาณที่บรรจุอยู่ในพื้นที่หนึ่งพื้นที่อย่างตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในจิตวิญญาณที่เราเอามาเล่าเรื่องเหมือนกันครับก็คือเจ้าของเนี่ยพักอาศัยอยู่แถววัดตอนที่เราได้ของเขามาเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยอยู่แถววัดแล้วก็เขาก็จากไปเราก็เลยคิดว่าความสุขของเขาในตอนเด็กๆเนี่ยมันคืออะไรความทรงจำของตู้นี้มันคืออะไรความทรงจำของเจ้าของ
ที่เป็นเจ้าของตู้เนี้ยเขาอยากจะพูดอะไรกับเรา เราก็เลยกลับไปมองว่าความสุขของเขาตอนเด็กๆก็คือการที่เขาได้ไปวิ่งตามศาลาการประเรียนวิ่งเล่นตามในวัดเราก็เลยทำตัวอาคารที่เป็นอาคารที่ผุดขึ้นมาเป็นการเล่าเรื่องของความทรงจำของศิลปินของเจ้าของท่านนี้ครับตัวนี้ทำให้กับโอนมาพิเก้ครับแบรนด์นาฬิกาของสวิตเซอร์แลนด์เราเอางานศิลปะหรือความสวยงามเนี่ยมาผสมกับฟังก์ชันด้วยว่าอย่างเช่นตัวนี้เราก็ต้องรู้ว่าโลเคชันของเขาจะเป็นยังไงเราจะใช้เทคนิคอะไรซึ่งเทคนิคที่เราใช้มาหลักๆครับเราจะใช้เทคนิคของงานศิลปะที่เป็นงานหัตถกรรมไทยตัวนี้ก็คือเล่าเรื่องของยามเช้าที่หมอกมันพัดขึ้นมาอยู่บนภูเขาครับก็จะเห็นว่าเราจะเห็นเป็นก้อนเมฆแล้วก็เป็นกลุ่มหมอกที่วนขึ้นมาอยู่บนภูเขาครับงานของคุณฟิลิปนะครับเป็นงานภาพถ่ายก็จะเป็นงานที่ครับก็จะมีโชว์อยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีโชว์อยู่ที่ชั้น2อีกทีหนึ่งเชิญเลยครับอันนี้ชื่อว่า Evicted นะครับชุมชนหลังป้อมมหาการที่เพิ่งถูกรื้อไปเราพูดถึงว่าจริงๆก็คือพูดถึงเรื่องเมืองทั่วๆไปแหละครับว่าเมืองยิ่งเป็นเมืองใหญ่หรือว่ากรุงเทพปัจจุบันนะครับมันในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่คนจนเนาะแล้วพื้นที่คนจนที่มีคนอยู่อาศัยมาก่อนเนี่ยก็ถูกรื้อออกไปแล้วก็กลายเป็นสร้างมาเป็นคอนโดสร้างมาเป็นอาคารห้างสรรพสินค้าไปมันก็เหมือนกับเราเปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยนผู้อยู่อาศัยจากของที่เพิ่งเคยอยู่ที่พื้นของที่อยู่เป็นชุมชนที่เป็นชุมชนเคยอยู่อาศัยก็กลายเป็นทาวเวอร์สำหรับให้คนที่เป็นคนร่ำรวยอยู่กันครับอันนี้เป็นฝาผนังที่ทำมาจากผ้านะครับที่ไปโชว์ที่งานที่World Expo ที่โอซาก้าครับก็เรามองว่าโครงสร้างของสังคมมันมีพื้นฐานจากอะไรนะครับคนใช้อะไรเป็นที่ยึดมั่นถือมั่นในการสร้างชุมชนการสร้างสังคมขึ้นมาความเชื่ออย่างเช่นเมืองไทยอย่างเงี้ยเราใช้ความเชื่อเป็นตัวยึดมั่นถือมั่นเพราะว่าเราไม่สามารถเชื่อทางด้านกฎหมายได้เราไม่สามารถเชื่อทางด้านความยุติธรรมได้เราก็เลยมีเรื่องของไอ้ไข่มีเรื่องของนางกวักมีเรื่องของยันกรอบเพชรในเรื่องของโชคลาภทำงานหนักทำงานเยอะเรียนเก่งไม่ได้แปลว่าคุณจะร่ำรวยเพราะว่าคุณต้องมีเส้นเราก็เลยต้องมียันอันหนึ่งคืออย่างพวกเรื่องของแบบคนรักคนหลงอะไรเงี้ยเราก็มีตัวนั้นเพราะว่าเราใช้ระบบของพวกพ้องในการในการขับเคลื่อนสังคมเราไม่ได้เอาคนที่เก่งที่สุดงานของปิกัสโซมันถึงสำคัญเพราะว่าหรือว่าทำไมงานของศิลปินหลายคนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลามันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวเนื้อหาที่เขาต้องสื่อสารออกไปว่ามันต้องการจะสื่อสารอะไรให้มันชัดเจนนั้นผมว่าที่สำคัญเนี่ยมันนอกจากมองเรื่องเทคนิคแล้วมันคือความหมายที่มันมีคุณค่าต่อทางสังคมว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไรออกไปสังคมมองเห็นประเด็นนั้นไหมอะไรเงี้ยตัวหลังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเห็นว่ามันจะมีจั่วแล้วจั่วตัวนี้มันจะมีเหมือนกับเหล็กที่ปิดอยู่ด้านหน้าด้วยคือมันก็เป็นหลองข้าวของคนที่เขามีศักดิ์นิดนึงต่างนั้นใหญ่แล้วก็ข้างหน้าจั่วเนี่ยก็มีความซับซ้อนด้วยนะครับมีลายประกอบประจำตระกูลเขาด้วยนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านที่ดูมีศักดิ์หน่อยส่วนบ้านของชาวบ้านทั่วไปตัวของหลองข้าวไม่ใหญ่มากก็จะเป็นลักษณะนั้นคือรัชกาลที่5ท่านเสด็จประพาสที่ยุโรปพอท่านไปที่เยอรมันท่านก็ได้บอลสีมาฉะนั้นพอท่านได้มา1ต้นเป็นของดีท่านก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้ากรุงไกรเซอร์ก็คือกษัตริย์ของเยอรมันไปที่เดนมาร์กก็ได้มา1ต้นชื่อว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กเวลาท่านจะเอาของดีไปถวายวัดท่านก็ต้องเอาของที่หายากที่สุดนั้นวัดที่หลักๆที่ใช้ในการเป็นตัวกระจายตัวบอลสีในประเทศไทยก็คือวัดภูเขาทองพอกษัตริย์เอาของดีมาปุ๊บพระก็เริ่มปลูกพระเขาพอปลูกเสร็จแล้วชาวบ้านมาชาวบ้านก็
เอาพระก็เอากระจายไปให้ชาวบ้านต่อเป็นกุศโลบายให้คนที่เป็นคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยสนใจเรื่องของวรรณกรรมไทยอันนี้หงสุวรรณเนาะก็จะเป็นพูดถึงหิมพานต์มีราคาสูงเนาะอันนี้ชื่อว่าชายชนนะครับจอมทัพแล้วก็พอมีจอมทัพแล้วก็ต้องมีเจ้าจักรพรรดิครับนี่เจ้าจักรพรรดินี่เห็นไหมครับนี่ความสวยของเขาอันนี้ไก่สุพรรณครับก็จะมีแตกต่างกันคนตัวนี้ผมจำชื่อไก่ไม่ได้อันนี้ไก่แก้วตาเสือต้นนี้นะครับประมาณสัก3-4 ใบสวยๆเนี่ยไม่ได้ใหญ่ด้วยนะครับประมาณกอเล็กๆเนี่ยขายที่180,000 ถอดรองเท้านะครับ ไม่เป็นไรครับเข้ามาเลยทำให้กับไวท์โลตัสนะครับซีรีส์ที่ออก HBO ล่าสุดที่กำลังป๊อปกันอยู่เนาะของลิซ่าเล่นโดดเด่นตรงไหนครับอาจารย์ตัวนี้เป็นชิ้นงานแรกๆเลยครับที่เราเอาเสื่อเอามาใช้ในการเป็นวัสดุบุคือตอนที่เราทำงานเมื่อปี 2018 เนี่ยเสื่อมันเป็นของที่มีมูลค่าไม่มากครับเราก็เลยมองว่าจริงๆคนที่ใช้งานเสื่อเนี่ยเสื่อมันค่อนข้างแข็งแรงทนทานเนาะมันสามารถเอามาใช้ในรูปแบบอื่นที่ทำให้มีการเพิ่มมูลค่าได้หรือเปล่าเราก็เลยทำงานกับช่างที่เป็นช่างทอที่ขอนแก่นนะครับตัวนี้มันเป็นงานของโคมไฟของชาวที่เจริญกรุงชาวจีนที่เจริญกรุงครับโอกาสได้ใช้ได้น้อยเราก็เลยมองว่ามันมีโอกาสไหนหน้าที่เราสามารถที่จะทำให้เป็นของที่คนสามารถใช้ตกแต่งได้ภายในบ้านครับการสร้างแบรนด์มันเป็นการสร้างสิ่งที่ต้องสร้างอารมณ์ให้กับลูกค้าสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นการใช้งานศิลปะก็คือการสร้างอารมณ์ให้กับลูกค้าด้วยเพราะฉะนั้น Luxury Brand หลายครั้งนะครับเขาจะคอลแลบกับงานศิลปินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆการใช้เทคนิคใหม่ๆหรือว่าเทคนิคโบราณในสิ่งที่คนไม่เคยเห็นมาแล้วเนี่ยมาสร้าง value ให้กับตัวแบรนด์อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองหันมาสนใจงานศิลปะอาจจะลองเก็บสะสมงานศิลปะเล็กๆชิ้น1-2 ชิ้นก่อนที่บ้านนะครับแล้วผมคิดว่าตัวนี้มันจะช่วยให้คุณมีมุมมองที่แตกต่างออกไปตามหาไปเข้าใจเรื่องราวของศิลปินแต่ละท่านที่ต้องการจะสื่อออกมาแล้วมันกระทบกับความเป็นตัวตนเราหรือเปล่านะครับผมก็เลยคิดว่างานตัวนี้คือมันจะช่วยเพิ่มจิตวิญญาณให้กับบ้านของคุณได้